สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เจเทรดเดอร์คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อแนะนำเทคนิคการเทรดให้กับเพื่อนๆมือใหม่ที่สามารถดูและลงมือทำตามได้ทันทีการเทรดนี้นะคะสามารถทำได้ทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็เทรดได้ในมือถือนะคะก่อนอื่นเราต้องดาวน์โหลดแอป IQ Option ลงคอมพิวเตอร์ก่อนซึ่งสามารถคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปได้เลยค่ะหรือจะเข้าที่ช่องแชทจะปักหมุดไว้ให้ที่โพสต์แรกเลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ทราบว่า IQ Option ทำกับอะไรยังไงแม่เจก็จะขออธิบายให้ฟังง่ายๆนะคะว่าในโบรกเกอร์ IQ Option นั้นมันจะเป็นการคาดการณ์ว่าในอีก1 นาทีข้างหน้าราคาจะสูงหรือต่ำกว่าราคาปัจจุบันนะตอนนี้เราคาดการณ์ว่ากราฟจะสูงขึ้นแล้วก็กดขึ้นแล้วก็รอเวลาไปอีก1 นาทีถ้ากราฟสูงขึ้นกว่าราคาที่เราคาดการณ์ไว้เราก็จะทำกำไรได้แบบนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่ากราฟราคาต่ำกว่าที่เราคาดการไว้เราก็จะขาดทุนแต่ว่าพอเวลาที่เทรดจริงไม่เจจะใช้การเทรดเขาเรียกว่ากราฟแท่งเทียนสำหรับการตั้งค่ากราฟนะคะเราก็จะใช้กราฟเป็นกราฟแท่งเทียนก็คือเราจะเปลี่ยนจากตรงนี้จากกราฟเส้นให้กลายเป็นกราฟแท่งเทียนก็เลือกเป็นแท่งขนาด1 นาทีก็อย่าลืมเอาปริมาณการปรับขนาดอัตโนมัติตรงนี้ออกจากนั้นจะได้กราฟหน้าตาเป็นแบบนี้ดูอย่างตัวอย่างนะคะกราฟแท่งเทียนนี้ดูจากคู่เงินตัวนี้ถ้าเราคาดการณ์ว่าในอีก1 นาทีข้างหน้าราคาปิดจะสูงกว่าหรือเราคาดการณ์ว่ากราฟแท่งถัดไปจะเป็นสีเขียวเราก็จะกดเขียวขึ้นค่ะถ้าราคาปิดสูงกว่าหรือเป็นสีเขียวก็แสดงว่าเราคาดการณ์ถูกเราก็จะได้กำไรซึ่งกำไรที่ได้เป็นไปตามเปอร์เซ็นต์ที่ทางโบรก IQ กำหนดไว้นะคะเช่นตอนนี้ IQ ให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 87% ถ้าเราลงทุนไป100 บาทเราก็จะได้กำไร87 บาทแต่ถ้าหากว่าเราคาดการณ์ผิดเราก็จะเสียเงินลงทุนไป100 บาทนั่นเองค่ะดังนั้นให้เพื่อนๆเข้าใจว่าการเทรดเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะคะดังนั้นก่อนการเทรดเพื่อนๆควรจะศึกษาเรียนรู้เทคนิคการเทรดที่จะใช้ในการวิเคราะห์กราฟว่าจะปิดสูงขึ้นหรือต่ำลงจากราคาปัจจุบันเพื่อให้เราสามารถทำกำไรในการเทรดได้ค่ะซึ่งวันนี้แม่เจก็มีเทคนิคนำมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะก่อนอื่นเรามาตั้งค่าตามนี้กันก่อนค่ะโดยที่เราไปที่ตัวชี้วัดนะคะที่อยู่มุมซ้ายมือของเราจากนั้นไปเลือก moving average เลือกที่ค่าเฉลี่ยค่ะไปที่เส้นแรกเราจะเลือกเป็นเส้น SMA 3อันกลางนี่ก็จะเป็น SMA ส่วนสีเราจะเลือก SMA 3เป็นสีขาวขนาดของเส้นก็เอาใหญ่ๆเลยจะได้เห็นชัดเจนแล้วก็จะมาเส้นที่2ไปที่อันเดิมค่ะก็คือ moving average แล้วก็เลือกเส้นค่าเฉลี่ยทีนี้เปลี่ยนจาก14เป็น5แล้วก็เลือกสีม่วงค่ะจะชอบสีม่วงส่วนขนาดเลือกใหญ่สุดแล้วก็กดสมัครการใช้งานค่ะนี่ทีนี้เราก็จะได้มาแล้ว2 เส้นการตั้งค่าของเราก็จะใช้เส้น SMA 2 เส้นนี้แหละค่ะหลังจากที่เราตั้งค่าตัวชี้วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เป็นเส้น SMA 3กับเส้น SMA 5แล้วต่อไปเราจะมาดูการเข้าทำกำไรกันค่ะเวลาที่เส้น SMA 3สีขาวตัดกับเส้น SMA 5สีม่วงให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะอย่างในภาพนี้เป็นการตัดลงก็จะเป็นการบ่งบอกถึงแนวโน้มขาลงเพื่อนๆสังเกตดูนะคะเวลาที่มันเป็นแนวโน้มขาลงแท่งเทียนก็จะมีโอกาสปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงมากกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นแนวโน้มขาขึ้นตัวอย่างจุดนี้นะคะเส้นขาวตัดเส้นสีม่วงตัดขึ้นก็จะเป็นการบอกว่ากำลังเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็จะสังเกตว่าแท่งเทียนจะปิดเป็นแท่งสีเขียวมากกว่าคราวนี้พอเรารู้เรื่องของแนวโน้มแล้วนะคะอย่างสมมติว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการซื้อขึ้นถ้าเป็นแนวโน้มขาลงเราก็จะเน้นการซื้อลงคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะซื้อขึ้นหรือว่าซื้อลงที่ตรงไหนให้ดูตรงนี้ค่ะเราจะดูสัญญาณจากแท่งเทียนเวลาที่แท่งเทียนเกิดเป็นรูปแบบของแท่งค้อนตัวอย่างตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นรูปแบบของค้อนเขียวนะคะลักษณะของค้อนเขียวก็คือจะมีเนื้อเทียนที่มีไส้ด้านล่างยาวกว่าด้านบน 2-3 เท่าดูลักษณะของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับรูปค้อนอย่างตัวอย่างนี้เราจะเรียกว่าแท่งค้อนเขียวเวลาที่มันเกิดสัญญาณที่เป็นแท่งค้อนเขียวขึ้นแท่งถัดไปมักจะวิ่งตามสีของแท่งค้อนตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นแท่งค้อนเขียวแท่งถัดไปก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันส่วนด้านนี้ก็จะเหมือนกันค่ะจะเป็นค้อนแดงแท่งถัดไปก็จะมีโอกาสเป็นสีแดงแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเมื่อเกิดแท่งค้อนแบบนี้แล้วเราจะซื้อได้ทุกครั้งนะคะดูตัวอย่างอันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นค้อนเขียวเหมือนกันแต่ว่าแท่งถัดไปเนี่ยมันก็จะวิ่งกลับมาเป็นแดงแบบนี้ถ้าเราซื้อขึ้นเราก็จะขาดทุนค่ะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเพื่อให้เราเทรดและเกิดความแม่นยำมากขึ้นโดยจำได้ใช่ไหมคะเส้น2 เส้นตัดกันเมื่อกี้เราจะใช้2 เส้นเมื่อกี้ในการช่วยในการเทรดของเราให้มันแม่นยำมากขึ้นสำหรับเงื่อนไขการเทรดของเรานะคะ
เริ่มแรกให้ดูจุดที่เส้นตัดกันดูตัวอย่างตัวนี้นะคะอันนี้เป็นจุดตัดของเส้น SMA 3 สีขาวตัดกับเส้น SMA 5 สีม่วงตัดลงแสดงถึงแนวโน้มขาลงให้เรารอดูแท่งถัดไปขอให้แท่งถัดไปจบเป็นแท่งค้อนสีแดงโดยมีด้ามค้อนหรือไส้เทียนไม่ติดอยู่ใต้เส้นเราจะซื้อลงหรือกดสีแดงในแท่งถัดไปอันนี้ก็เหมือนกันค่ะจะเป็นภาพการตัดขึ้นก็คือจะเป็นเส้น SMA 3 สีขาวตัดเส้น SMA 5 สีม่วงขึ้นไปนะคะหลังจากนั้นก็จะเกิดเป็นลักษณะของแท่งค้อนที่เกิดนี้จะต้องเป็นแท่งค้อนเขียวโดยที่มีด้ามตั้งอยู่บนเส้นเราก็จะกดเขียวในแท่งถัดไปค่ะเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดขึ้นเดี๋ยวไปดูตัวอย่างจากออเดอร์จริงกันค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะเพื่อนๆดูการ์ดนี้นะเส้นมันกำลังจะตัดกันเราก็จะรอให้มันคอนเฟิร์มการตัดกันก่อนนะคะแบบนี้มันตัดกันเรียบร้อยแล้วในการตัดขึ้นนะคะ SMA 3 เส้นสีขาวตัดกับเส้น SMA 5 เส้นสีม่วงอันนี้เป็นการตัดขึ้นเราก็จะรอให้แท่งนี้ค่ะจบเป็นค้อนเขียวโดยจำว่าเป็นค้อนเขียวตั้งติดบนเส้นแล้วก็พอมันกำลังใกล้จะจบอันนี้ครบเงื่อนไขเลยนะคะทีนี้ตอนที่เรากำลังจะซื้อเราจะซื้อแบบเปิดแท่งให้เพื่อนสังเกตดูดีๆตรงนี้ค่ะให้เวลาตรงนี้มันเป็น30พอดีถ้าเราซื้อในเวลาที่เป็น30พอดีเนี่ยเราจะได้ราคาในการเปิดแท่งอย่างอันนี้เดี๋ยวดูนะคะ32 31 30ซื้อค่ะโอเคแบบนี้ก็คือเราได้กำไรค่ะเดี๋ยวมาดูออเดอร์ซื้อลงกันบ้างนะคะเงื่อนไขเหมือนกันเลยก็คือเส้นตัดกันอันนี้ขาวตัดม่วงเป็นการตัดลงเราก็จะรอให้แท่งนี้จบเป็นค้อนแดงโดยที่เป็นค้อนแดงห้อยอยู่ใต้เส้นค่ะอันนี้เราดูแล้วว่ามันกำลังจบเป็นค้อนแดงก็ให้กดซื้อในวินาทีที่30เหมือนกันนะคะถ้าเราทำตามเงื่อนไขครบเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้กำไรแบบนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ดูเทคนิคการเทรดไปแล้วเดี๋ยวแม่เจจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งอันดับแรกนะคะสัญญาณการเทรดของเรา1ก็คือให้ดูเส้นตัดกันสมมุติถ้ามันตัดขึ้นเราจะรอให้แท่งถัดไปจบเป็นค้อนเขียวเมื่อจบเป็นค้อนเขียวเราจะซื้อขึ้นถ้าเป็นการซื้อลงเราก็จะรอให้เส้นขาวตัดลงแล้วจบแท่งเป็นค้อนแดงเราก็จะซื้อลงในแท่งถัดไปค่ะทีนี้พอเวลาที่เราจะเทรดจริงๆก็คืออย่างตัวเจก็จะเปิดกราฟทีละหลายๆคู่แล้วก็สังเกตเอาว่ามีกราฟไหนบ้างที่เส้นทำการตัดกันแล้วเกิดแท่งที่เป็นแท่งค้อนก็จะรอเข้าออเดอร์ในแท่งถัดไปซึ่งบางทีอย่างกราฟนี้เรามาไม่ทันแล้วก็รอต่อไปในบางจังหวะที่เราเปิดมาแล้วกราฟมันไปแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะมาอีกก็คือต้องใช้เวลารอแล้วก็สังเกตหน่อยแล้วก็บางทีเนี่ยในการเทรดจริงๆมันอาจจะเกิดแท่งค้อนตรงที่เส้นตัดกันพอดียกตัวอย่างอันนี้นะคะอันเนี้ยพอจังหวะที่เส้นมันตัดกันเนี่ยมันเป็นแท่งค้อนด้วยเลยถ้าเราเจอแบบนี้นะคะเราซื้อที่แท่งถัดไปได้เลยไม่ต้องรออีกแท่งแล้วแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะแล้วก็มีอย่างนะคะอันนี้แม่เจเสริมให้ที่เห็นว่าสามารถทำกำไรได้เยอะๆเนี่ยมันเป็นการที่เราชิงความได้เปรียบค่ะเราจะเห็นว่าในบางครั้งเมื่อมีการเกิดสัญญาณในการเทรดแบบนี้หลังจากแท่งค้อนเนี่ยบางทีมันอาจจะจบเป็นแท่งเล็กหรือเป็นแท่งสีเทาเลยก็ได้แบบนี้นะคะเพื่อให้เราเกิดความได้เปรียบมากขึ้นเราอาจจะรอให้กราฟย่อกลับไปหาเส้นก่อนแล้วค่อยไปกดซื้อตรงบริเวณใกล้ๆกับเส้นแบบนี้เราก็จะมีโอกาสได้กำไรมากขึ้นเป็นการช่วงชิงตำแหน่งที่ได้เปรียบค่ะเพื่อที่เราจะได้ลดโอกาสการขาดทุนให้น้อยลงนั่นเองลองดูจากตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะตัวอย่างจะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะว่าเงื่อนไขครบเลยเหมือนกันแท่งนี้จบเป็นค้อนแล้วทีนี้ปกติเราก็จะกดเข้าซื้อตอนเปิดแท่งเลยใช่ไหมคะแต่อันนี้เราจะไม่ได้ซื้อตอนที่เปิดแท่งเราจะรอก่อนให้เรารอกราฟย่อวิ่งกลับไปชนเส้นซึ่งดูตรงนี้นะคะเห็นไหมคะว่ามันย่อกลับมาแล้วพอมันใกล้เส้นปุ๊บก็ซื้อได้เลยค่ะถ้าได้ราคาแบบนี้เราก็จะมีโอกาสเพิ่มอัตราการชนะได้มากขึ้นทีเดียวค่ะโอเคทีนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจที่จะเริ่มต้นก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะแม่เจก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะคะยังไงก็ตามก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ